ชอบสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ HKU ครับหนึ่งในมหาวิทยาลัยในฮ่องกงนะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ 50 ของโลกเลยครับแล้วก็วันนี้ครับเรามาจาก ATSSM หรือว่า Association of จาก ATSSM ครับหรือว่า Association of Thai Students in Hong Kong Association of Thai Students in Hong Kong and Macau อ๋อโอเคเอาใหม่นะครับเราก็มาจาก ATSSM ครับหรือว่า Association of Thai Students in Hong Kong and Macau ครับโอเคครับก็จริงๆเนี่ยวันนี้เราก็จะมาทำเซสชั่น Q&A เพราะว่าจริงๆอ่ะเราได้รับคำถามมาแบบเยอะมากจากแบบทางบ้านหรือว่าจริงๆเราโพสต์คำถามไปเป็นQ&A ใน IG ของเราไปด้วยครับว่าแบบมีคำถามอะไรที่อยากถามเราบ้างก็มีแบบส่งคำถามมาเยอะมากครับแล้วก็นั่นแหละครับเรื่องหนึ่งก็คือแบบคนไทยจะยังแบบไม่ค่อยคุ้นกับการมาเรียนต่อในฮ่องกงเนาะเราก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับฮ่องกงกันครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนว่าเราเป็นใครบ้างก็ผมชื่อโตนครับมาจากซิตี้ยูครับชื่อใบเฟิร์นนะคะมาจากซีดียูเหมือนกันค่ะชื่อจีนครับมาจาก HKU ที่นี่งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับทำไมถึงเลือกมาเรียนที่ฮ่องกงเป็นคำถามแบบ in general แบบ basic ที่ทุกคนจะต้องแบบโดนใช่โดนถามเยอะมากแล้วแบบไม่ได้โดนถามจากแค่คนไทยนะแบบโดนถามจากแบบเพื่อนต่างชาติทุกชาติเลยแบบว่าทำไมถึงมานี่หลายๆคนก็เคยมาฮ่องกงป่ะแบบมันใกล้เมืองไทยเนาะแล้วก็แบบมันไม่ได้ใหญ่มากคือมันทำให้แบบว่าเราเที่ยวได้แบบในระยะเวลาไม่กี่วันคือเราก็มากับที่บ้านแล้วเราก็ชอบพอชอบแต่รู้ไหมว่าตอนนั้นที่มาคือแบบที่บ้านไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยแต่ว่าเฟิร์นชอบเพราะว่าฮ่องกงมันเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบเป็น fast place มากเลยคือทุกอย่างมันเร็วใช่ป่ะแล้วก็แบบการคมนาคมของเขาอะมันไปได้ทุกที่ในระยะเวลาที่แบบสั้นมากๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันตื่นตาตื่นใจมันเดินทางสะดวกแล้วแบบที่เที่ยวมันก็บ้านเมืองมันเจริญพ่อแม่มันไม่ชอบหรอไม่ชอบเพราะว่าแบบน่าจะพอมันเร็วไปสำหรับเขานะแต่ถ้าสำหรับวัยรุ่นอะมันแบบมีอะไรให้ explore เยอะแบบได้เจอเมืองที่แบบเหมือนตะวันตกผสมกับแบบว่าทางเอเชียอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบว่าค่อนข้างแปลกตาแปลกใจสำหรับเราตอนนั้นใช่ที่ฮ่องกงตอนที่จบม.ปลายใหม่ก็คือแบบมี motivation อย่างเดียวเลยก็คืออยากไปต่างประเทศใช่อยากหนีเราใช้คำว่าเราอยากมาเก็บประสบการณ์นอกประเทศดีกว่าก็คือตอนนั้นน่ะแบบว่าเราแบบพยายามหาแบบหลายๆที่ที่แบบเป็นมหาลัยนอกจากประเทศไทยก็เลยแบบเราตอนนั้นมันมีแบบอย่างเช่นมหาลัยซิตี้ยูHKU ที่มาแบบว่าพูดที่มาที่มหาลัยมาที่โรงเรียนแล้วก็แบบเอาคนมาใช่แล้วก็เริ่มสนใจว่าให้ข้อมูลใช่เขาแบบมาให้ข้อมูลแล้วว่าเป็นยังไงบ้างสมัครเมื่อไหร่เป็นยังไงมหาลัยแบบมีคนเด็กอินเตอร์เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบสนใจแล้วก็แบบสมัครมาเรื่อยๆอันนั้นก็แบบเป็น motivation จริงๆเหมือนกันคือแค่ไม่อยากเรียนต่อเมืองไทยใช่คำถามถัดไปคำถามที่2สภาพแวดล้อมการเรียนสังคมหรือแบบการใช้ชีวิตในมหาลัยฮ่องกงของเราเป็นยังไงบ้างต่างกับไทยไหมไม่มีแบบมุมไหนที่แบบต่างจากมหาลัยในไทยบ้างสำหรับเราว่าต่างเยอะเลยนะแบบหรอไม่เห็นด้วยหรอเรียนมหาลัยไทยต้องใส่ชุดนักเรียนนะแล้วก็แบบมีแบบรับน้องมีแบบอะไรเชียร์มีกีฬาสีแต่ว่าเมื่อกี้ชอบมากเลยที่บอกว่าเรื่องรับน้องเพราะว่าที่นี่ไม่มีรับน้องแบบไม่มีแบบรับน้องแบบยิ่งใหญ่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมีตีกลองเต้นหรือคือมีค่ายมันมีแบบ orientation camp หรือว่าแบบ orientation day แต่มันเป็นการที่แบบว่าจะทำให้ทุกคนแบบเหมือนกับเข้ามารู้จักกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเอาเด็กปี1มาเพื่อแบบว่ามา get to know each other ใช่ไหมแต่ว่าแบบไม่ได้ต้องแบบมันไม่ใช่แบบรับน้องเหมือนเมืองไทยเนาะเหมือนกับเป็นค่ายสำหรับการให้ความรู้เบื้องต้นกับการที่จะมาเรียนต่อฮ่องกงหรือว่า
เตรียมตัวกับการเป็นนักเรียนในมหาลัยฮ่องกงอะไรประมาณนี้ของฮ่องกงมันจะเป็นแบบ ใช่จีนรู้สึกมีอะไรแบบต่างจากไทยไหม ไซส์ของมหาลัย ใช่ ที่มันเล็กกว่าเยอะ อ๋อยกเว้น CHK ทุกคน เกียร์เทลเนี่ยต้องขึ้นชัตเตอร์บัสเลย ใช่ยกเว้น CHK เพราะว่า นั่งแท็กซี่ไปเรียนค่ะ ที่คำถามถัดไปกันเลยครับ โอเค มีใครเคยแบบเจอ culture shock อะไร ที่ จะ จะ มา มา แช เรื่อง ร์ culture shock โอเค ไม่แต่แบบบอกก่อนเลยนะว่ามัน culture shock ที่ฮ่องกงไม่ค่อยได้แบบจะ ใช่ไม่ ไม่ได้ช็อกขนาดนั้นอะ ใช่ เพราะว่าเราก็ยังเป็นแบบว่า Asian countries เนอะ อันนี้ส่วนตัวผมที่รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างช็อกก็คือ คนที่นี่ไม่ค่อยใส่รองเท้าแตะไม่แล้วตอนอะเป็นคนที่ใส่รองเท้าแตะตลอดเวลาใส่ไปทุกที่ เป็นรองเท้าแตะเลเวอร์ เรื่องหนึงก็คืออย่านิ่งนอนใจไปว่ามาจากเมืองร้อนแล้วจะมาเจอเมืองที่เย็นกว่าเพราะฮ่องกงร้อนกว่ามากช่วงซัมเมอร์คือความร้อนของเรามันแตกต่างกันอะเรามันจะร้อนแบบแห้งๆมากที่ฮ่องกงมันจะร้อนแบบเนินๆเหนียวชื้นหัวแบบเปียก ใช่ หน้าแบบเยิ้มทำให้ย้อนกลับไปแต่ว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะก็คือจะหนาวเลยแบบ10 กว่าองศาแบบใส่เสื้อกันหนาวแบบสะบัดใส่โค้ทออกมาเดินแต่ช่วงหน้าร้อนก็คือ อย่านิ่งนอนใจไปร้อนมาก มาที่คำถามถัดไปกันเลยดีกว่าครับคำถามถัดไปก็คือมีคำแนะนำไหมสำหรับเรียนม.ปลายควรจะเตรียมตัวยังไงคะแนนอะไรบ้างและพอร์ตยังไงเพื่อที่จะมายื่นเข้ามหาลัยในฮ่องกงโอเคเรื่องการเตรียมตัวมาเรียนที่เนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเขาจะมี qualification ที่แบบว่าขอจากเราแบบต้องใช้แล้วบางอย่างเช่นการสอบทดสอบภาษาอังกฤษพวกคะแนนที่มันเป็น standardized test ต่างๆอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละมหาลัยด้วยว่าเขา require ไหมอย่างเช่นรุ่นของเราอ่ะใช้ O-NET แต่ว่ารุ่นถัดไปจะไม่ใช้ O-NET แล้วอันเนี้ยแล้วแต่รุ่นนั้นเลยว่าแบบจะใช้ standard test ตัวไหนในการยื่นเข้ามาที่มหาลัยของผมแล้วก็อย่างเช่นแบบคะแนนการเรียนตอนมัธยมปลายอย่างนี้ก็แบบยื่นไปได้เหมือนกันแล้วแต่มหาลัยด้วยว่าเขาจะขอใช้อะไรบ้างในการเข้ารับเราแล้วนอกเหนือจากพวกตัว examination ต่างๆที่เราต้องใช้ก็คือบางทีก็จะมีการ require ขอ portfolio แล้วก็มีการเขียนเขาเรียกว่าอะไร personal statement personal statement personal statement ใช่อันนี้ก็แบบเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบเขาจะวัดเราใช่เขาอยากรู้แบ็คกราวด์เราใช่แล้วก็บางมอมีสัมภาษณ์ด้วยมีสัมภาษณ์แบบเป็นกลุ่มก็มีเป็นเดี่ยวก็มีเหมือนกันแล้วแต่มหาลัยเลยครับข้อ5นะคะที่ฮ่องกงพูดภาษาอังกฤษกันได้เยอะไหมมีปัญหาตอนเรียนไหมเรื่องภาษาและการสื่อสารโอเคอันเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าฮ่องกงอ่ะมันเป็นประเทศที่แบบว่ามีแบบต่างชาติเข้ามาเยอะอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแต่ว่าจริงๆคนอย่างเช่นคนโลคอลคือคนแบบในฮ่องกงก็คือจะคือเราต้องแยกก่อนเนาะว่าแบบคุยกับใครที่ไหนยังไงถ้าในมหาลัยอ่ะก็คือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคนที่เราเรียนด้วยกันอ่ะส่วนมากถ้าเป็นโลคอลก็คือเพื่อนในคลาสอะส่วนมากนะจะพูดได้พูดรู้เรื่อง professor ต่างๆแล้วก็พวกคุณน้าคุณป้าคุณลุงที่ขายอาหารก็จะมีประมาณ basic conversation อะเขาก็พูดกับเราได้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของนอกมหาวิทยาลัยอะมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะเขาแบบอาจจะ diverse ใช่บางคนไม่ได้ใช้แบบในชีวิตประจำวันเขาจะไม่ได้ฝึกมาก่อนก็คือถ้าไม่มันขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยแหละเพราะว่าในฮ่องกงอ่ะความแตกต่างของแต่ละพื้นที่มันค่อนข้างเยอะมากอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในโซนเมืองคนแถบนั้นก็จะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะกว่าเนื่องจากมันเป็นเหมือนแบบว่ามีบริษัทหรือว่ามีชาวต่างชาติทำงานอยู่แถวนั้นเยอะพวกร้านอาหารหรือคนแถวๆนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้ภาษาอังกฤษเยอะกว่าถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปพวกแบบด้านที่มันไกลเมืองออกไปอ่ะก็ส่วนมากคนที่อยู่จะเป็นคนโลคอลเขาก็จะใช้แต่ภาษาแคนโทนีสที่ซึ่งเป็นภาษาหลักของฮ่องกงไม่ได้ใช้ภาษาที่คุยกันเป็นปกติใช่แต่ก็คือเราอ่ะอยากไปตั้ง expectation เยอะว่าคุณป้าที่ร้านอาหารจะตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ทุกคนเพราะว่าบางทีก็ตอบไม่ได้ก็ใช้ Google Translate เอาหรือไม่ก็ฝึกพูดใช่เรียนภาษาแบบ Cantonese ใช่ครับ ATS System ของเราก็มีSurvival Cantonese Code อยู่ใน IG ของเราด้วยครับสามารถไปดูกันได้ครับแบบ basic conversation ในแบบ daily life แบบสามารถ
ไปแบบลองจำมาได้ครับก่อนที่จะมาเรียนที่ฮ่องกงนั่นเองต่อมาข้อต่อไปนะคะหอพักเป็นยังไงบ้างได้ยินมาเรื่องแออัดจริงไหม มันใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่แต่ถ้ามันแย่ขนาดภาพจำที่เราจำมาไหมก็ไม่ใช่อีกมันเป็นแบบอย่างเช่นหอพักของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในไซส์ที่แบบอยู่ได้สบายไม่ได้แออัดอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคคราวนี้เรามาที่คำถามถัดไปกันดีกว่าครับก็คือค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างเท่าไหร่และมีทุนการศึกษารองรับไหมก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมมองว่าเราจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือค่าหอกับค่ากินอยู่ใช่ไหมครับซึ่งค่าหอเนี่ยคุณก็สามารถเลือกได้ของแต่ละมหาลัยก็จะเป็นหอในกับหอนอกซึ่งหอในเนี่ยจะเรนจ์อยู่ที่ประมาณ15,000จนถึง20,000ฮ่องกงดอลลาร์ครับต่อปีฮ่องกงดอลลาร์ต่อปีใช่ไม่รวมระหว่างซัมเมอร์เลยเนาะใช่แค่แบบว่าช่วงsemester ที่เราเรียนหนังสือเท่านั้นคราวนี้หอนอกเนี่ยจะอยู่ที่20,000ถึง40,000ฮ่องกงดอลลาร์ค่อนข้างเรนจ์เยอะอยู่แต่อย่างของก็แล้วแต่มหาลัยอย่างของHKU ของผมเขาจะมีเงินซัพพอร์ตให้ถ้าสมมติคุณไปอยู่หอนอกเขาจะมีเงินเล็กๆน้อยๆซัพพอร์ตให้ใช่แต่ละมหาลัยก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไปอยู่หอนอกเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าอยู่หอในค่อนข้างเยอะมากๆคราวนี้ค่ากินค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ที่ลองเอสเมทคร่าวๆอย่างเราเราจะไม่ทำอาหารเราจะชอบออกไปกินข้างนอกค่าใช้จ่ายก็จะประมาณ5 ถึง 6,000 ฮ่องกงดอลลาร์ต่อเดือนใช่ประมาณนั้น5 ถึง 6,000 ฮ่องกงดอลลาร์ต่อเดือนแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเคสที่แบบทำกินเองบ้างหรือว่าแบบกินอาหารในมอบ่อยๆก็จะแบบลดลงมาเยอะหรือแบบครึ่งนึงเลยก็มีแบบอย่างเช่นประมาณสัก3,000แล้วแต่เรนจ์มันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะใช่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ละกันกว้างก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าฮ่องกงยังมีทุนให้สำหรับนักเรียนไทยเยอะมากเลยนะแล้วก็มีหลายประเภทหลักๆเลยก็คือจะมีทุนเต็มจำนวนทุนครึ่งจำนวนแล้วก็ทุนเต็มที่ยังบวกค่ากินค่าอยู่ให้เราอีกเนาะแล้วก็นักเรียนไทยที่แบบอยู่ฮ่องกงตอนนี้ส่วนมากประมาณสักแบบ 70% ได้นะก็คือมาด้วยทุนการศึกษาทั้งนั้นเลยอย่างเช่นโตนก็เป็นทุนนักเรียนทุน CDU เนาะเฟิร์นก็นักเรียนทุน CDU จีนก็นักเรียนทุน HKU ค่ะค่าเรียนของฮ่องกงมันจะตกปีละประมาณ 140,000 ถึง 180,000 ฮ่องกงดอลลาร์เนาะก็ถ้าเกิดว่าคูณคร่าวๆก็ประมาณ800,000 ถึง 900,000 แล้วแต่ค่าเงิน800,000ประมาณนั้นแล้วก็คือทุนก็จะ cover ตรงนั้นเลยทุกปีนะถ้าเราสามารถรักษาGPA ของเราให้มันตรงตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดได้ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือจะมีตัวกำหนด GPA ที่ต่างกันต้องเข้าไปดูรายละเอียดนั้นในเว็บไซต์ของมหาลัยนะคะใช่ครับถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้วครับก็คือเรื่อง admission timeline ครับก็คือเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าแบบเป็นยังไงบ้างเราจะมาสมัครในช่วงไหนบ้างโอเคเรื่องนี้ก็คือคิดว่าน่าจะแบบคล้ายๆกับทุกม.ใช่ไหมก็คือน่าจะแบบอิงตารางทำลายคล้ายๆกันก็คือเป็นช่วงเริ่ม early application ตอนช่วงประมาณปลายปีแล้วก็เริ่มเสร็จสิ้นสุดตอนประมาณแบบต้นเดือนมกราคมแล้วก็เริ่มแบบมีการสัมภาษณ์ในหลังจากนั้นเป็นต้นมาคล้ายๆกับมหาลัยในไทยเลยครับแต่ว่าอาจจะเลทนิดนึงไม่ได้แบบตรงกันมากขนาดนั้นใช่เวลาครับสำหรับ Q&A session ของเราในวันนี้นะครับก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราแบบนำมาในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับว่ามีสงสัยคำถามข้อไหนบ้างหรือว่าจะสามารถ DM inbox มาที่Instagram ตรงนี้เลย Facebook ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของคนตัดต่อ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับหรือว่าจะ DM มาเลยก็ได้ครับว่ามีคำถามอะไรบ้างครับแบบข้อ1 2 3 4เป็นต้นครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราผ่านทางช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น IG Facebook หรือว่าช่อง YouTube ของเราครับก็และสำหรับนักเรียนไทยที่อยู่ในฮ่องกงแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมของเราสมาคมนักเรียนไทยในฮ่องกงและมาเก๊าก็สามารถติดตามเราแล้วก็มาเป็นสมาชิกของเราได้ครับก็วันนี้พวกเราก็น่าจะขอลากันไปเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปหน้ายังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับบ๊ายบาย